สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับสู่เอกนัทสตูดิโอครับวันนี้ก็มาเจอกันในไพ่เพจออฟซอร์นะครับเพจถ้าในความหมายครับถ้าในความหมายจริงๆเนี่ยมันก็คือมหาดเล็กแต่ว่าบางคนเนี่ยจะชอบเรียกว่าเป็นไพ่เด็กจริงๆตามไพ่ของในไพ่ชุดเล็กครับหรือว่า Minor Arcana เนี่ยอย่างที่ผมจะบอกนะครับหรือว่าถ้าใครที่ยังจำได้นะก็จะรู้ว่าไพ่เนี่ยมันจะแบ่งอยู่เป็น4ธาตุนะครับไพ่ดาบก็คือธาตุลมไพ่ถ้วยก็คือธาตุน้ำไพ่เหรียญก็คือธาตุดินแล้วก็ไพ่ไม้ก็คือธาตุไฟครับแล้วก็จะเริ่มตั้งแต่1ถ้าเป็นจำนวนก็จะเริ่มตั้งแต่1ถึง10แล้วก็จะมีไพ่ที่เป็นบุคคลอีก4ก็คือมี14รวมทั้ง4ธาตุก็เป็น56ใบครับดังนั้นเมื่อตั้งแต่ถ้าคนจำได้ตั้งแต่ไพ่ที่เป็น1ดาบก็คือ Ace of Swords Ace of Swords มาจนถึง10ดาบที่เราเรียนกันมาแล้วนะครับที่เราได้ฟังกันมาแล้วเนี่ยก็เป็นไพ่ที่เป็นจำนวนคราวนี้อีก4ใบครับก็คือตั้งแต่เพจก็คือมหาดเล็กหรือว่าไพ่เด็กต่อมาก็เป็นไพ่อัศวินหรือว่าไนท์แล้วก็เป็นไพ่ควีนก็คือราชินีแล้วก็ไพ่ใบสุดท้ายครับก็คือไพ่ที่มีน้ำหนักมากที่สุดหรือว่ามีอิทธิพลมากที่สุดในไพ่ที่เป็นแต่ละธาตุก็คือไพ่คิงนั่นเองคราวนี้เรามาถึงไพ่บุคคลใบแรกก็คือเพจครับเพจก็คือมหาดเล็กครับถ้าแปลตามตัวหรือว่าบางคนจะเรียกว่าไพ่เด็กก็ไม่เป็นอะไรครับก็อันนี้แล้วแต่ความสะดวกของแต่ละคนนะคราวนี้เรามาดูเพจออฟซอร์สครับเพจออฟซอร์สครับก็คือไพ่เด็กดื้อบางคนก็เรียกว่าไพ่เด็กดื้อบางคนก็เรียกไพ่มหาดเล็กที่เป็นค่อนข้างที่จะเป็นคนที่จะบอกว่าก้าวร้าวเลยก็ได้ถ้าเป็นสถานะเจ้าชะตาครับสถานะของเจ้าชะตาครับบางครั้งเนี่ยมันไม่ได้เกี่ยวกับคำว่าอายุนะต้องเข้าใจว่าบางทีเนี่ยบอกว่าไพ่เด็กฉันเป็นคนที่มีอายุมากแล้วนะแล้วมาดูเนี่ยหรือว่าคนที่มาดูกับเราเนี่ยเป็นคนที่มีอายุมากแล้วก็ไม่ใช่เด็กซะหน่อยเนี่ยมันไม่ได้หมายความว่าเรื่องอายุจริงๆครับคำว่าอายุในไพ่ที่มันเป็นในส่วนตัวของบุคคลเนี่ยมันอาจจะหมายถึงในเรื่องของความรู้สึกหรือว่าอารมณ์ความคิดครับบางคนอายุเยอะครับแต่ความนึกคิดหรือว่าทัศนคติอะไรบางอย่างเนี่ยมันไม่ต่างไปจากเด็กเลยมีความก้าวร้าวมีความฉุนเฉียวมีความรุนแรงเหมือนกันมีทัศนคติอะไรบางอย่างที่มันดูแล้วไม่เป็นผู้ใหญ่อย่างเงี้ยก็ได้นะฮะทั้งที่ว่าอายุจริงๆนี่อาจจะเป็นอายุมากๆแล้วก็ได้คราวนี้เรามาดูจากหน้าไพ่ครับไพ่ธาตุลมที่เป็นไพ่ซอสนะครับไพ่ใบนี้จะสื่อได้ตรงๆเลยก็คือมีกังหันอยู่ด้านหลังครับถ้าเราดูจากหน้าไพ่นะกังหันด้านหลังครับกังหันเนี่ยพร้อมที่จะหมุนเสมอครับเมื่อเจอลมดังนั้นเราไม่รู้หรอกครับว่าลมเนี่ยมันจะพัดมาที่ทางไหนถ้าเราไม่เห็นกังหันมันหมุนแล้วก็กังหันนะครับเราก็สังเกตว่าเวลากังหันหมุนเนี่ยลมมาแต่ละครั้งครับเขาจะไม่มาทิศเดียวกันบางครั้งอาจจะมาแต่ละทิศตามฤดูกาลเนี่ยลมก็จะมาตามทิศตามมุมตามอะไรเปลี่ยนไปตลอดมันก็เหมือนคนที่ลักษณะธาตุลมครับธาตุลมบางคนนะเป็นลมเย็นๆครับเป็นลมนิ่งๆเป็นลมที่อยู่ด้วยแล้วสบายใจเป็นลมอยู่ด้วยแล้วเย็นแต่ไม่ใช่เกี่ยวกับไพ่ของเพจแน่นอนเพจครับเป็นลมที่ไม่อยู่นิ่งเป็นลมที่ชอบไปมาเป็นลมที่เอาแน่เอานอนไม่ได้ครับดังนั้นกังหันก็เป็นตัวแทนของลมที่เห็นได้ชัดที่สุดครับถัดลงมาครับเราจะเห็นเด็กคนหนึ่งครับแล้วเด็กคนนี้นะสังเกตว่าถ้าเทียบกับไพ่ที่เป็นเด็กครับไม่ว่าจะเป็นไพ่ดาบไพ่ถ้วยไพ่ไม้หรือว่าไพ่ดินไพ่เหรียญนะครับที่เป็นธาตุดินเนี่ยเราก็จะเห็นว่าเด็กที่เป็นเด็กหรือว่าเป็นมหาดเล็กที่ถือดาบเนี่ยจะเป็นคนที่ค่อนข้างจะตัวโตที่สุดในบรรดาไพ่ทั้ง4ละในไพ่ชุดเล็กนะฮะเพราะอะไรครับเพราะถามว่าถ้ามองในไพ่ของไพ่ชุดเล็กครับถ้าเป็นเด็กก็คือเด็กแก่แดดว่าอย่างเงี้ยนะครับโตเกินวัยมีความคิดมีอะไรบางอย่างเนี่ยบางทีมันไม่สมกับเด็กถ้าเรียกแบบตรงๆอาจจะเด็กแก่แดดนั่นนะฮะมันอาจจะฟังดูแบบไม่ค่อยสุภาพเท่าไหร่แต่ว่าเป็นอย่างนั้นจริงๆเด็กคนนี้นะครับจะเป็นคนที่ดูแล้วดูกร้านกรำดูแล้วดูไม่ค่อยสมกับวัยเท่าไหร่ดูจะเป็นบางคนเนี่ยอายุน้อยๆแต่ดูเป็นผู้ใหญ่กว่าวัยอย่างนี้ก็เข้าเขาในเรื่องของไพ่เพจนะครับเด็กคนนี้ครับดูแล้วจะห้าวๆดูแล้วจะร้ายๆแล้วเป็นคนที่มั่นใจในตัวเองดูจากบุคลิกครับจะเป็นคนที่ไม่ค่อยน่ารักไม่ค่อยสำรวมดังนั้นถ้าเกิดว่าถามในเรื่องของบุตรหรือว่าคนปกครองหรือว่าคนที่เป็นลูกน้องนะครับก็แสดงว่าลูกน้องของเราเนี่ยหรือว่าเด็กในปกครองเนี่ยเป็นคนที่ปกครองยากพูดอะไรก็ไม่ค่อยฟังพูดอะไรก็ชอบเถียงหรือว่าบอกอีกอย่างทำอีกอย่างแล้วบางครั้งครับการที่เขาบอกอีกอย่างเนี่ยหรือว่าแล้วเขาไปทำอีกอย่างเนี่ยบางครั้งมันก็เหมือนลานะครับบางครั้งก็เป็นเด็กที่มั่นใจอะไรผิด
ลาก็โดนเปรียบเปรยครับมันเป็นคำสากลอยู่แล้วว่าคำว่าเป็นลาเนี่ยก็คือลาโง่ดังนั้นครับเด็กที่อยู่ในสภาวะหรือว่าในสภาพแวดล้อมหรือว่าอยู่ในพลังที่เป็นเพจออฟซอร์สเนี่ยก็จะเป็นเด็กที่พูดยากครับสอนอะไรก็ยากเรียนรู้อะไรก็ยากดังนั้นครับถ้าอยากจะให้คนประเภทนี้นะครับถ้าถามว่าผู้ใต้ปกครองหรือว่าลูกของเราเนี่ยเป็นอยู่ในอิทธิพลของเพจออฟซอร์สครับจะสอนสั่งไม่ค่อยได้แต่ว่าวิธีการก็คือต้องเอาไปให้คนอื่นสอนนึกออกไหมบางครั้งเนี่ยพ่อแม่พูดอะไรก็ไม่ฟังแต่พ่อเพื่อนหรือว่าต้องเป็นเพื่อนดีๆเลยนะถ้าเพื่อนไม่ดีครับเขาไปอยู่กับกลุ่มเพื่อนไม่ดีเขาก็จะพากันไปไม่ดีแต่ว่าถ้าเป็นเพื่อนดีๆครับเขาจะฟังเพื่อนมากกว่าเพื่อนบอกว่าต้องเรียนนะหรือว่าไปเจอคนที่เขาเคารพซึ่งไม่ใช่พ่อแม่แน่นอนต้องไม่ซึ่งไม่ใช่คนในปกครองเขาแน่นอนเขาจะเชื่อฟังครับมันจะแปลกตรงนี้ดังนั้นเพจออฟซอร์สครับจะเป็นคนที่ดื้อครับเป็นคนที่บอกอีกอย่างทำอีกอย่างเป็นคนที่ไม่ค่อยเชื่อฟังเป็นคนที่สภาวะที่อารมณ์เหมือนเด็กๆความคิดนิสัยเหมือนเด็กๆก็ได้อันนี้ก็เป็นไพ่ที่ลักษณะของไพ่ที่เป็นเด็กถือดาบครับแล้วก็ถ้าเป็นเรื่องของสภาพแวดล้อมทั่วไปหรือสถานะของเจ้าชะตาเนี่ยก็คือมันก็จะมีเรื่องของอุปสรรคนะครับแล้วก็หรือว่าปัญหาเนี่ยอาจจะเกิดมาจากเด็กๆหรือว่าเกิดมาจากบริวารอย่างนี้ก็ได้นะครับอันนี้ก็ดูตามตำแหน่งของไพ่ที่ออกซึ่งตำแหน่งของไพ่ต่างๆเนี่ยอันนี้ดูจากเนื้อหาจากหน้าไพ่ไปก่อนแล้วก็ความหมายกว้างๆไปก่อนนะครับส่วนในเรื่องของการอ่านไพ่เนี่ยที่ในตำแหน่งต่างๆในเรื่องของการที่จะอ่านแบบเซลติกคอสการวาง3ใบการวาง4ใบหรือว่าจับใบเดียวตอบเลยอะไรอย่างเงี้ยครับมันก็จะมีวิธีต่างๆกันอันนี้ก็ยังไงก็ฝากติดตามไปเรื่อยๆแล้วกันนะครับอันนี้ผมจะค่อยๆเอามาเล่าสู่กันฟังแล้วค่อยๆเอามาสอนยังไงก็ติดตามกันได้หรือว่าถ้าใครอยากจะดูแบบต่อเนื่องนะฮะก็ไปสามารถดูในเพลย์ลิสต์ได้หรือว่าจะฟังเป็นเสียงก็ได้นะครับก็เอาไปเปิดฟังคล้ายๆพอดแคสต์ก็ได้หรือว่ายังไงก็ติดตามที่เพจก็ได้นะครับบางครั้งเดี๋ยวอันนี้ต้องดูในคราวหน้าเนี่ยผมอาจจะเอาไปสอนในเพจอีกรอบหนึ่งก็ได้ยังไงก็ฝากติดตามกันไปสำหรับคลิปนี้หวังว่าจะเข้าใจคอนเซปต์ของไพ่เพจออฟซอร์สมากขึ้นนะครับยังไงก็ให้ดูหน้าไพ่ก่อนดูอารมณ์ไพ่ก่อนไพ่คนนี้เด็กไม่ค่อยเรียบร้อยครับไพ่ใบนี้เด็กก็ค่อนข้างแก่แดดเป็นไพ่ที่เด็กแล้วในช่วงที่วัยเดียวกันกับไพ่เพจใบอื่นแต่เป็นช่วงดูแลโตที่สุดดูแล้วแก่นแก้วที่สุดดูแล้วเฟี้ยวที่สุดแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นครับถ้าเกิดไพ่นี้ออกมาเนี่ยอย่าเพิ่งเอาไปตัดสินนะครับว่าเด็กคนนั้นเป็นคนไม่ดีหรือว่าคนคนนั้นเป็นคนไม่ดีหรือว่าคนใต้บังคับบัญชาอะไรอย่างเงี้ยเขาเป็นคนที่พูดยากบางครั้งมันอาจจะอยู่ที่การสื่อสารก็ได้ครับบางครั้งคนประเภทเนี้ยเขาไม่ชอบที่จะโดนสั่งคนประเภทนี้เขาอาจจะไม่ชอบอะไรที่บอกให้ทำตรงๆเขาจะมีการแอนตี้เขาจะมีการขัดขืนแต่ว่าถ้าเกิดคนที่เขาชอบใจหรือว่าคนที่เขาเคารพหรือว่าคนที่รู้จักเข้าทางเขาครับคนเด็กประเภทนี้ครับก็อย่างน้อยก็จะเป็นเด็กที่บางคนอาจจะดื้อหรืออาจจะชอบต่อต้านแต่บางคนก็ถือว่าเป็นคนที่เรียนรู้เร็วครับในอนาคตเขาอาจจะดีก็ได้แต่ว่าก็ต้องปล่อยเขาหรือว่าบางคนเนี่ยครับอาจจะไปเจ้าจำจี้จำชัยให้เขาทำตามนั่นตามนี่เขาอาจจะต่อต้านแต่ถ้าลองให้เขาที่ใช้สติปัญญาของเขาเองหรือว่าใช้พิจารณญาณของเขาเองว่าเขาควรจะไปทางไหนเนี่ยคนประเภทเนี้ยครับเขาจะไปได้ดีแต่อีกทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับการอ่านไพ่เนี่ยอย่างที่ผมบอกบางคนอาจจะเหมือนลาดื้อก็คือจริงแต่ว่าดื้อแบบเขาเรียกว่าดื้อแบบโง่ๆดื้อแบบไม่ฉลาดก็คือขอให้ได้ขัดขืนแต่ว่าสิ่งที่ทำมันก็ไม่เวิร์กอย่างเงี้ยก็มีดังนั้นก็ให้พิจารณาเป็นเรื่องครับอย่างที่ผมบอกทุกครั้งว่าไพ่เนี่ยมันไม่มีอะไรที่เป็นบรรทัดฐานดังนั้นมันอยู่ที่เซนส์ของคนอ่านบางทีมันอยู่ที่ประสบการณ์บางทีมันอยู่จากการอ่านไพ่ที่จากหลายๆใบมาประกอบกันยังไงก็หวังว่าจะเข้าใจในคอนเซปต์ของไพ่เด็กถือดาบมากขึ้นนะครับสำหรับคลิปนี้ผมไปก่อนนะฮะอย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด Subscribe แล้วก็เจอกันในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ